กิจ Unicity ทุกท่านนะครับตอนนี้132 user นะฮะท่านใดนะครับที่องค์กรของท่านนะฮะยังไม่ได้เข้ามาใน Meeting Zoom นี้นะครับรบกวนนะครับส่งลิงก์นะฮะไปให้กับดาวน์ไลน์หรือว่าให้กับสายงานของท่านด้วยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมีการฝึกอบรมนะฮะผลิตภัณฑ์ในหัวข้อ Microbiome Building Strong Immune System กับผลิตภัณฑ์ Probiotic Bios 7 และพิเศษผลิตภัณฑ์ Manos นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะได้พบกับสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Microbiome แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดนะครับที่จะไปพบกับสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ในวันนี้นะฮะเราจะมีผู้บริหารของทาง Unicity นะครับที่จะมาพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับทุกท่านหากทุกท่านพร้อมแล้ว Please welcome Mr. John Hedges, Regional Sales Director, Thailand, Laos and Myanmar. Sawadee krap, Thailand. สวัสดีครับประเทศไทย How is everyone doing today? วันนี้ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างครับ We are very, very excited to spend some time with you today. วันนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้มาพบเจอกับทุกๆท่านอีกครั้ง We have leaders now calling in from all over the world, so welcome to our leaders from everywhere across the globe. ตอนนี้เรามีผู้นำนะครับที่เข้าร่วมกับเราทั่วโลกเลยขอต้อนรับทุกๆท่านเลยครับ I see Thailand, Singapore, Philippines, Australia. Thank you to all of our great leaders throughout the world. ผมเห็นผู้นำของเรานะครับจากทั้งประเทศไทยสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับขอบคุณมากๆครับที่ร่วมการอบรมด้วยกันในวันนี้ครับ Today we are very, very excited to talk to you a little bit today about our amazing products that we have at Unicity. วันนี้ครับเราทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Product นะครับผลิตภัณฑ์ของเราที่แสนยอดเยี่ยมในวันนี้ครับ At Unicity we are dedicated to making life better. ที่ Unicity ครับเราทุ่มเทในการที่ทำให้ make life better นะครับหรือทำให้ชีวิตนั้นดีมากขึ้น That philosophy is our focus at every level of Unicity, including Unicity Science. และนี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายของเรานะครับในทุกๆหน่วยของ Unicity รวมถึงฝ่ายวิทยาศาสตร์ของ Unicity ด้วยครับ Our science team is dedicated to developing innovative, science-based blue ocean products. ทีมงานทางวิทยาศาสตร์ของเรานะครับพยายามอย่างมากในการที่จะวิจัยพัฒนานะครับ Product ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะโดดเด่นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ได้และยังเป็น Product ที่เกี่ยวกับ Blue Ocean นะครับที่ไม่มีใครเหมือนนั่นเอง As well as programs that all combine to promote metabolic health and improve the quality of life of people across the world. แล้วเราก็ยังช่วยพัฒนาโปรแกรมครับที่ช่วยพัฒนาสุขภาพและชีวิตของผู้คนทั่วโลก We partner with the leading universities all over the world, and today we have over 67 clinical studies to date, and with 5 more studies currently ongoing today. เราได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกนะครับแล้วเราก็ได้มีผลงานที่รับการตีพิมพ์มากกว่า67ชิ้นและตอนนี้ครับในปัจจุบันน่าชื่นชมมากยังมี5ชิ้นนะครับที่ได้มีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องครับและรอการตีพิมพ์ And when we do studies with universities, we partner with the world's leading universities. และเมื่อเราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยครับเราทำให้แน่ใจว่าเราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่เป็นชั้นนำเท่านั้น Such as the University of Sydney, Columbia University, Stanford University. ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยซิดนีย์นะครับมหาวิทยาลัยโคลัมเบียหรือว่ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ The Cleveland Clinic, which was recently ranked the number 2 hospital in the whole world. แล้วก็ Cleveland Clinic นะครับที่ปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นนำอันดับ2ของโลกครับ And that university/hospital is routinely ranked as the number 1 hospital in the US for heart care. และมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลเหล่านี้ที่เราร่วมจับมือด้วยนะครับก็เหล่าเป็นชั้นนำนะครับในเรื่องของการดูแลโรคหัวใจ We are also proud to partner with reputable scientific experts. และเราก็ภาคภูมิใจมากครับที่เราได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงครับ Those who are on the cutting edge of science and focusing and studying and teaching about the most important health issues today. เรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่แนวหน้าเลยพูดถึงเรื่องของสุขภาพและสิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันครับ
And I'm very excited today because we have the opportunity to hear from Unicity's principal scientist. แล้ววันนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่วันนี้เราได้มีนักวิทยาศาสตร์หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ Unity ร่วมกันกับเราครับ Dr. Lucas Grant, who will help us better understand our Bio7 probiotic and Manos products tonight. วันนี้ครับดร. ลูคัส แกรนท์ได้อยู่กับเรานะครับและท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ช่วยเราพัฒนา Bio7 ครับแล้วก็อีกหลาย product เลย He's going to help us understand the role that they play in our metabolic health as well as our immune health. วันนี้ครับท่านจะมาช่วยให้เรานะครับได้เรียนรู้ว่า product เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราแล้วก็ระบบเผาผลาญของเราอย่างไรครับ I'm very excited for you to learn from Dr. Grant tonight, and here's a little bit of why I'm excited. ทุกท่านครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันกับดร. ลูคัส แกรนท์นะครับและนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นครับ Dr. Grant has been working in medical and research laboratories for more than the last 10 years. โอ้โหดร. แกรนท์นะครับได้ทำงานร่วมมือในเรื่องของจุลชีววิทยานะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์ด้านการอาหารและโภชนามากกว่า10 ปีครับ He started doing some research after completing his bachelor's degree in applied science and biotechnology. หลังจากที่ท่านได้จบปริญญาตรีนะครับท่านก็ได้ทำการวิจัยอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการด้านอาหารและโภชนาการครับ During that time, he was inspired to complete a doctorate degree in health and functional foods after having the opportunity to work with leading scientists. และในช่วงเวลานั้นครับท่านได้ทำการวิจัยนะครับเน้นไปในเรื่องของไมโครไบโอมแล้วก็เรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพครับเพื่อตีพิมพ์เป็นผลงานทางด้านปริญญาเอกของท่าน Where he worked at the Center for Nutrition and Food Sciences in Australia. และท่านก็ได้ทำงานนะครับกับสถาบันชั้นนำในประเทศออสเตรเลียครับ There, he helped discover new properties of food that can enhance our metabolic, our immune, and overall general health. และท่านก็ได้ทำการค้นคว้านะครับแล้วก็วิจัยในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อระบบเมตาบอลิกแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ครับ Prior to that position, he was working in an immunology laboratory at the Queensland Institute of Medical Research. และท่านก็ยังได้ทำงานนะครับร่วมกับสถาบันในควีนส์แลนด์นะครับในเรื่องการพัฒนาภูมิคุ้มกันของมนุษย์ครับ And looking at how parasitic organisms weaken and avoid our immune systems. ดังนั้นท่านก็ได้ทำการวิจัยนะครับในเรื่องของจุลินทรีย์แล้วก็เหล่าปรสิตที่อยู่ในร่างกายนะครับว่ามันช่วยส่งเสริมหรือว่าช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอได้อย่างไร So Dr. Grant received his doctorate in microbiology, food and nutrition sciences from the University of Queensland, Australia. ดังนั้นครับโดยสรุปแล้วนะครับดร. แกรนท์ครับท่านได้จบปริญญาเอกทางด้านจุลชีววิทยาอาหารและวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการจากมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียครับ His doctoral research focused on the power of microbiome and how it is linked to overall health and well-being. การวิจัยของท่านนะครับในระดับปริญญาเอกนั้นมุ่งเน้นในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารนะครับและความสัมพันธ์ต่อสุขภาพของมนุษย์ครับ His research also focused on the unique functional foods and phytonutrients. งานวิจัยของท่านนะครับก็ยังเน้นไปในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะไฟโตนิวทรียนต์ครับ Specifically deciphering their unique chemical and physical properties that have a valuable relationship with our own health, including our immune health. และในการศึกษานะครับว่าไฟโตนิวทรียนต์สามารถส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราได้อย่างไรครับ So since receiving his doctorate's degree, Dr. Grant has worked and focused as a research scientist and developing innovative health and supplement products. ทุกท่านครับดร. แกรนท์เนี่ยได้ช่วยพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายมาเป็นระยะเวลานานครับ Dr. Grant's a published scientist with his most recent publications examining dietary fiber and polyphenols. ท่านยังได้มีงานวิจัยนะครับทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์เส้นใยอาหารและสารโพลีฟีนอลครับ With the COVID-19 situation, I think we understand the microbiome and the biome of the overall metabolic health is more important than ever.
และในสถานการณ์ของปัญหาวิกฤตโควิด -19 นะครับที่เราได้พบเจอนะครับก็เราได้พบว่าไมโครไบโอมนะครับหรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้นั้นมีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งต่อระบบภูมิคุ้มกัน And we're excited that our principal scientist has a very unique background specifically in this field. และทุกท่านครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับที่นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของเรานั้นมีความเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนี้โดยเฉพาะ So everyone please give a big welcome to Dr. Lucas Grant. ขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับดร. Lucas Grant ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน So thank you for joining me today for this talk about your powerful microbiome and how it can help you have a strong immune system. And it's so important for our current global situation. วันนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้พูดถึงในเรื่องของไมโครไบโอมและการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายโดยเฉพาะในยุคที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาเรื่องสุขภาพกันครับ So when we talk about this amazing microbiome, we are actually referring to the trillions of microorganisms that are within us, helping you to digest food and support your health and well-being, even helping your immune system. ดังนั้นเวลาที่เราพูดถึงไมโครไบโอมนะครับเรากำลังพูดถึงกลุ่มของจุลินทรีย์ที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของการย่อยอาหารนะครับแต่ยังเป็นเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีอีกด้วยครับ So one of the amazing benefits the microbiome gave us is this increased ability to adapt to our changing environments, and in particular, rapid changes to our diet. หนึ่งในสิ่งที่ไมโครไบโอมช่วยเหลือเรานะครับก็คือมันช่วยเพิ่มความสามารถของเราในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ So our body is very efficient at digesting proteins, fats, and simple sugars, but plant foods are very complex and resistant to digestion, and we need help to be capable of digesting this. เห็นไหมครับว่าในการเปลี่ยนแปลงทางด้านการรับประทานอาหารของเรานะครับตัวไมโครไบโอมเนี่ยช่วยให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะครับจากนึกถึงการย่อยโปรตีนนะครับหรือว่าการย่อยสารอาหารต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วบางทีร่างกายของเราไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เพราะการใช้ไมโครไบโอมเนี่ยแหละครับมันช่วยให้เราสามารถย่อยสิ่งเหล่านั้นได้ครับ So it's responsible for breaking down a great proportion of this plant material we consume in our daily lives. It is an extension of us. และสิ่งที่สำคัญของมันเลยนะครับมันเนี่ยช่วยย่อยสลายครับสิ่งสารที่เรารับประทานเข้าไปโดยเฉพาะสารที่เกิดจากพืชครับ So it's really similar to think of it much in the way that we use a range of tools to help us in our lives, such as computers and cell phones, making our life easier. ผมอยากให้นึกถึงไมโครไบโอมนะครับหรือว่าจุลินทรีย์เหล่านี้เปรียบเทียบกันครับกับเครื่องมือต่างๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับที่ช่วยให้ชีวิตของเรานั้นมีชีวิตที่ง่ายสะดวกแล้วก็ดียิ่งขึ้นครับ But not only does the microbiome help you adapt to dietary changes, it also helps your immune system adapt faster to these bad invaders. และเจ้าไมโครไบโอมเนี่ยแหละครับมันไม่ได้ช่วยแค่ให้เราย่อยอาหารเท่านั้นนะครับมันยังช่วยให้เราเนี่ยปรับสมดุลแล้วก็ปรับตัวภูมิคุ้มกันของเราให้เข้ากับ environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ A healthy microbiome actually produces signals that support the development of your immune cells and contributes to the fine-tuning of immune responses. ไมโครไบโอมที่แข็งแรงนะครับก็ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วย It makes you stronger. แล้วมันทำให้เราทุกคนนี่แหละครับแข็งแรงมากขึ้น But in return, the immune system actually promotes the growth of these beneficial bacteria that live there and helps to maintain a stable microbial community. และในทางกลับกันครับระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับก็ช่วยส่งเสริมให้ไมโครไบโอมของเรามีความหลากหลายมากขึ้นเช่นเดียวกัน So since Corona has impacted our lives so much now, we now all know how important it is to use personal protective equipment such as masks and face shields. จากเหตุการณ์นะครับวิกฤตโควิด -19 นะครับทำให้เราทุกคนเนี่ยมีความตระหนักรู้เรื่องของการปกป้องแล้วก็ป้องกันร่างกายของเรามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้มาสก์นะครับหรือว่า face shield นั่นเอง
And if you think about this, the microbiome can be thought of in much the same way, protecting our health. แล้วเราก็สามารถเปรียบเจ้าไมโครไบโอมเนี่ยแหละครับได้เสมือนกับชุดป้องกันไวรัสของเรานะครับโดยเฉพาะช่วยป้องกันแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเรา So as I mentioned, it is the first to encounter potential bad guys such as viruses and parasites, and it has a range of abilities to prevent their growth in the gut and stop them from crossing into our body. และจากที่ผมได้กล่าวไปนะครับไมโครไบโอมเหล่านี้ครับช่วยป้องกันร่างกายของเรานะครับจากเชื้อโรคแล้วก็ไวรัสที่อันตรายนะครับเป็นเหมือนกับด่านแนวหน้ากองทัพแนวหน้าของเราเลยนะครับไม่ให้เจ้าเชื้อโรคเหล่านี้เข้ามาสู่ร่างกายแล้วก็ทำลายร่างกายของเราได้ครับ So we know that we always remember to wash our hands and keep ourselves clean, but internally, this is really in the control of our immune system and our microbiome, and we need to keep it strengthened. ทราบใช่ไหมครับว่าเราทุกคนเนี่ยได้ถูกสอนมาว่าเราต้องล้างมือนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่มีใครเคยสอนเราเลยว่าให้เราเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ระวังในเรื่องของไมโครไบโอมทำให้ไมโครไบโอมหรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามีความแข็งแรงครับ But your microbiome actually works for you. Think of it like a workplace, and you are a business owner. You want to choose the best employees to give you the best health. ไมโครไบโอมเนี่ยนะครับมันก็ทำงานให้กับเราให้เปรียบร่างกายกับเราครับเหมือนกับว่าเราเป็นองค์กรหนึ่งเราก็อยากได้ผู้คนที่เข้ามาช่วยเสริมองค์กรของเราแบบเดียวกันครับเราก็อยากได้เจ้าจุลินทรีย์ตัวดีครับเพื่อช่วยทำให้องค์กรหรือว่าร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้นนั่นเอง But you won't achieve great employees without providing an amazing place to work, like Unicity. แน่นอนครับเราก็อยากได้พนักงานที่ดีใช่ไหมครับพนักงานที่แข็งแรงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมีไมโครไบโอมหรือว่าพนักงานที่แข็งแรงได้หากว่าเรามีสถานที่ที่ไม่ดีใช่ไหมครับ So you have to give your workers the benefits that they need, such as a great home and the food they require to increase their productivity. ดังนั้นเราก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีครับให้กับพนักงานของเรานะครับเพื่อให้พวกเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น And when you provide what is needed, your workers will produce what you need. Your microbiome factory, including beneficial tools to support your immune system. ดังนั้นเมื่อเราสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีนะครับเหล่าจุลินทรีย์หรือว่าไมโครไบโอมเหล่านี้ก็จะทำงานที่ดีมากขึ้นด้วยแล้วมันก็จะตอบแทนเราทุกคนครับในการที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้น And from us, being on the outside or managers of this business in this analogy, diet is the best way to alter the workers and to be more efficient. และในสถานการณ์นี้ครับการรับประทานอาหารนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับคนงานของเราหรือว่าเจ้าจุลินทรีย์นั่นเองครับ So it's all about increasing your defense, producing a quality defense by increasing the number of soldiers, if you like. You can think of friendly bacteria as allied soldiers on the front line. ดังนั้นเหล่านี้นะครับที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของการสร้างเกราะป้องกันหรือว่าสร้างกองทัพที่แข็งแรงนั่นเองนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราต้องการที่จะเพิ่มจำนวนนักรบที่อยู่ในกองทัพของเราแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของเขาเพื่อช่วยให้เขาป้องกันร่างกายของเราจากแบคทีเรียตัวร้ายครับ And these soldiers will actually lower the burden on our own immune system, making it healthier and stronger by standing behind it. และเหล่าป้องกันและเหล่ากองทัพเหล่านี้ล่ะครับที่ช่วยเสริมนะครับระบบภูมิคุ้มกันของเราช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้น But the immune system can only work with friendly, helpful soldiers, and an unhealthy microbiome will actually disrupt this group effort to protect your health. แต่ว่าระบบภูมิคุ้มกันนะครับจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมีกองทัพที่ดีช่วยหนุนหลังครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีเจ้าแบคทีเรียตัวร้ายนะครับระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะเกิดการบกพร่องขึ้นครับ
So when we talk about gut and immune health, a good way to describe it is being like an immigration checkpoint at the airport. อีกหนึ่งวิธีในการนึกถึงเรื่องที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะครับคือการนึกถึงตม.ครับหรือว่าการตรวจคนเข้าเมืองนั่นเอง So we can think about the nutrients and the food that we need as tourists. ให้มองสารอาหารต่างๆนะครับที่เรารับประทานเข้าไปเหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวครับที่มาที่แอร์พอร์ตหรือว่าสนามบิน So these tourists are actually visiting and must be allowed to pass, while anything else should be in transit on the next flight to the toilet. นักท่องเที่ยวที่ดีนะครับก็จะได้รับการต้อนรับเข้ามาในร่างกายของเราใช่ไหมครับส่วนใครก็ตามที่แอบเข้ามาหรือว่าต้องการจะเข้ามาโจมตีเราก็อยากที่จะเชิญเขาออกไปนะครับโดยการพาเขาไปเข้าห้องน้ำนั่นเอง So if you think about the microbiome in this way, it can actually aid the immune system in identifying what does not have a passport to be there and enter. และหน้าที่ของไมโครไบโอมหรือว่าจุลินทรีย์ของเรานะครับก็ช่วยเป็นหน่วยคัดกรองครับดูว่าใครเนี่ยควรที่จะเข้ามาในร่างกายของเราและใครที่เราควรที่จะโบกมือบ๊ายบายครับ And you can think of this job like immigration officers at the airport. ซึ่งก็เป็นหน้าที่ที่ไม่ต่างอะไรเลยนะครับกับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ But this gut checkpoint is only a partial barrier because we need food and nutrients to pass from this gut airport, if you like, into our bodies. แต่ว่าจุดคัดกรองเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับเพราะว่าเหล่าไมโครไบโอมเนี่ยต้องการช่วยให้สารอาหารต่างๆผ่านเข้าไปในร่างกายของเราได้ Unfortunately, our world is full of organisms that could be potentially causing us harm, and they're trying to enter at the same time, like viruses who need a host to survive. และในโลกแล้วก็อาหารของเราที่รับประทานนะครับช่างน่าเสียดายเหลือเกินที่มันไม่ได้เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีบางทีมันก็มีไวรัสแล้วก็เจ้าแบคทีเรียตัวร้ายที่แฝงตัวเข้ามาด้วยแล้วมันต้องการโฮสต์นะครับหรือว่าจุดที่มันสามารถที่จะฝังตัวได้ And what a huge barrier it is to protect. If we actually unraveled the gut, the surface area can be up to the size of a tennis court. และเมื่อเรามองนะครับพื้นที่ของลำไส้ของเราเนี่ยจริงๆเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆ This takes an enormously powerful and optimal immune system to protect it. และนั่นแปลว่ามันต้องการระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่มีประสิทธิภาพมากๆในการที่จะช่วยปกป้องครับ So I'd like you to think about this scenario for now. Think of the level of security needed at Bangkok Airport. It is enormous. ผมอยากให้เราทุกๆคนนะครับนึกถึงระบบป้องกันนะครับ security ทางด้านความปลอดภัยของกรุงเทพหรือว่านึกถึงระบบป้องกันรักษาความปลอดภัยนะครับที่สนามบินที่กรุงเทพก็ได้ว่าเรามีจำนวนคนที่ช่วยรักษามากน้อยเพียงใด So Suvarnabhumi Airport actually processed 65 million passengers last year, but the gut is home to trillions of bacteria at any one time. สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิของเราเนี่ยนะครับได้รับชาวต่างชาตินะครับต้อนรับชาวต่างชาติมากกว่า56ล้านคนแล้วนึกถึงจำนวนของผู้ที่ช่วยรักษาความปลอดภัยสิครับว่ามีกี่คนแต่ว่าในลำไส้ของเราเนี่ยต้องเจอกับแบคทีเรียที่เยอะกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นแปลว่าไมโครไบโอมของเราเนี่ยต้องแข็งแรงมากๆเลยทีเดียว And because of this immense scale and requirement to protect this surface area, 70% of the immune system is actually focused on the gut. และด้วยพื้นที่แล้วก็พื้นผิวของมันนะครับที่ใหญ่มากๆเลยระบบภูมิคุ้มกันของเราส่วนใหญ่กว่า 70% ครับเกิดขึ้นในลำไส้ของเรานี่เอง But we never think about it in the way we do with cuts to our skin because we can't see it. แต่ว่าเราไม่เคยมองนะครับการที่เราถูกโจมตีหรือว่าการอักเสบในลำไส้เหมือนกับแผลของเราข้างนอกเลยครับเพราะอะไรหรอเพราะเราไม่เคยเห็นมันนะสิครับเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
But we can think of what is happening here on the skin when we have a break in this barrier as being much the same as the visualizing effect of inflammation and injury in our gut. แต่ผมอยากให้เรานะครับนึกถึงการอักเสบนะครับหรือว่าการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นอ่อนแอซึ่งเกิดขึ้นในลำไส้เหมือนกับการที่เรามีแผลบนพื้นผิวด้านนอกของเรานั่นเองเหมือนกันเลยครับ So actually the same issues can affect our gut, and an unhealthy gut microbiome can disrupt the protective function of the gut checkpoint. และมันก็เป็นปัญหาเดียวกันครับกับที่ผมกล่าวถึงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบป้องกันของเรานั้นเสียสมดุลหรือว่าถูกทำลายมันก็เหมือนกับกำแพงของเราครับที่พังทลายลงแล้วก็ช่วยให้แบคทีเรียหรือว่าไวรัสไม่ดีเนี่ยเข้ามาโจมตีร่างกายของเราได้ครับ And this is a really important thing to consider because if this barrier is not working functionally and optimally, it can leave you more susceptible to potential disease. และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราเพราะว่าถ้ากำแพงตัวนี้ของเราเนี่ยที่อยู่ในลำไส้นั้นไม่แข็งแรงมากพอมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอแล้วก็ง่ายต่อการติดเชื้อครับ And now I'd like to bring in how metabolic health actually fits in with the immune health. ทีนี้นะครับผมก็อยากที่จะช่วยเชื่อมโยงนะครับให้เห็นว่าแล้วระบบเมตาบอลิกหรือว่าสุขภาพเมตาบอลิกของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราอย่างไร So the issues of poor barrier protection can be further escalated if we have a metabolic syndrome. เจ้าปัญหาเรื่องของกำแพงนะครับในลำไส้ของเราที่มีความอ่อนแอเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเรื่องของระบบการเผาผลาญหรือว่าสุขภาพเมตาบอลิกของเราเลยครับ A healthy immune system and a good metabolic health are actually very intertwined. ระบบการเผาผลาญที่ดีน่ะช่วยส่งผลกระทบให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยครับ Because research shows us that unhealthy individuals suffering from metabolic disease such as obesity can be in a constant state of low-grade inflammation. ดังนั้นนะครับจากการวิจัยเราพบว่าคนที่มีระบบเมตาบอลิกที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านเมตาบอลิกที่เสื่อมเนี่ยนะครับมันสามารถนำไปสู่การอักเสบนะครับซึ่งเป็นการอักเสบที่แบบยิบย่อยหรือว่าการอักเสบที่มากกว่าคนทั่วไปได้ครับ So this is a state of a disrupted and ineffective immune system. และนี่นะครับก็คือปัญหาที่ส่งผลกระทบทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นอ่อนแอลงครับ So it's really important to think about when you think of immune health to also consider metabolic health. ดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆนะครับเมื่อเราต้องการที่จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเราก็ควรที่จะเสริมสร้างระบบเมตาบอลิกหรือระบบการเผาผลาญของเราไปพร้อมๆกันครับ And this really pro-inflammatory state with this disrupted immune system can actually affect the microbiome. และถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับนั้นเสื่อมมันก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อเจ้าไมโครไบโอมได้ด้วยครับ So it's affecting that good bacteria that's there. We really need this and we need to help and protect it. ลองนึกดูสิครับเมื่อเจ้าแบคทีเรียตัวดีของเรานั้นน่ะมันเสื่อมสลายลงไปหรือว่ามันเริ่มอ่อนแอลงนะครับร่างกายของเราก็จะได้รับผลกระทบนั้นเช่นกัน So when you combine poor metabolic health with this poor immune health, you can have this continual spiral to a very disrupted microbiome. ดังนั้นนะครับเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่แย่แล้วก็มีระบบเผาผลาญนะครับหรือว่าสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่มันก็จะส่งผลครับกับไมโครไบโอมที่อ่อนแอซึ่งโดยรวมแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับวงจรที่แย่ๆนะครับที่ทำให้ร่างกายของเรานะมันเสื่อมลงครับ But it is often a chicken and egg scenario if you know that. Which happened first? Was it our unhealthy bodies or our unhealthy microbiome? This is why we have to optimize both.
แล้วเมื่อเรานึกถึงเรื่องนี้ครับมันก็เหมือนกับการเถียงกันว่าเอ๊ะไก่กับไข่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกันมันจะเป็นที่ร่างกายของเราหรือว่าภูมิคุ้มกันของเราที่อ่อนแอก่อนหรือว่าระบบเมตาบอลิกของเราที่เสื่อมก่อนแล้วมันทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอหลังจากนั้นทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับวงจรที่แย่ๆไปเรื่อยๆครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราจะต้องช่วยเสริมสร้างทั้งสองส่วนนี้ไม่ว่าเป็นไมโครไบโอมหรือว่าระบบเผาผลาญไปในระยะเวลาเดียวกันครับ So you might not think about this, but the microbiome can actually produce very important signals or interfering signals with our health, depending on the health of the microbiome. ดังนั้นนะครับเราอาจจะไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนแต่ไมโครไบโอมเนี่ยสามารถสร้างโมเลกุลนะครับที่เหมือนกับส่งสัญญาณให้กับร่างกายของเราได้บอกร่างกายของเราเนี่ยว่ามันมีสุขภาพที่ดีหรือสุขภาพที่แย่ครับ But in today's modern world, it's not just these impacts of diet that are impacting our microbiome. There are many other external factors. และแต่ว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรานะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การรับประทานอาหารแล้วสิที่ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายของไมโครไบโอมครับ So these constant environmental challenges such as pollution, antibiotics, ultra-processed foods, สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับที่แย่ลงในทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลภาวะนะครับการรับประทานอาหารที่แย่นะครับแล้วก็การรับประทานยาปฏิชีวนะนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันทำให้ร่างกายของเราและสุขภาพของเรานั้นแย่ลงไปเรื่อยๆ So these can all create significant challenges to the microbiome and a strong reason to add additional support. ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับมันทำให้ความหลากหลายทางด้านสายพันธุ์ในไมโครไบโอมของเรานั้นลดลงแล้วมันก็ทำให้ไมโครไบโอมของเราครับต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งเลย And we know that these pressures will all decrease the beneficial bacteria in your gut. แล้วเราทราบครับว่าปัจจัยเหล่านี้แหละครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้ไมโครไบโอมและความหลากหลายของมันเกิดความอ่อนแอนะครับในลำไส้ของเรา And the diet can actually be thought of as maintenance for your immune and metabolic systems. ผมอยากให้เรามองการรับประทานอาหารนะครับเป็นเหมือนกับการบำรุงรักษาระบบภูมิคุ้มกันของเราครับ So we all renovate and maintain our homes, we add a fresh coat of paint, buy new furniture, but we never stop to think about maintenance for ourselves. เหมือนกันครับกับการที่เราเนี่ยต้องการที่จะซ่อมบำรุงนะครับบ้านของเราทาสีใหม่เลือกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ว่าเราไม่เคยมองแบบนี้นะครับกับร่างกายของเราเลย But Unicity, as metabolic health leaders, have a great range of products to help with the maintenance of your immune and metabolic systems. แต่ว่าที่ Unity ครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำในการเสริมสร้างสุขภาพเมตาบอลิกของผู้คนครับเราได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ So the thing I love about these products is they actually benefit the microbiome as well. และหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ผมรักผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็คือสาเหตุที่มันสามารถที่จะช่วยส่งเสริมไมโครไบโอมในร่างกายของเราได้ครับ So I love that these products really support the microbiome, so important for our health. และผมก็หลงรักผลิตภัณฑ์เหล่านี้มากๆเลยครับเพราะว่ามันช่วยส่งเสริมไมโครไบโอมของเราแล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้น So I'm going to talk about Bio7, Probiotic and Manus, how they really improve us. วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bio7, Probiotic และ Manus ครับดูว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถช่วยเสริมร่างกายของเราแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงมากขึ้นได้ยังไงครับ So Bio7 is a revolutionary product from Unicity that has a multiple benefit formulation to support the microbiome and metabolic health. Bio7 ครับเป็นนวัตกรรมของ Unicity เลยที่ช่วยเสริมสร้างไมโครไบโอมและระบบเมตาบอลิกของเราครับ But in helping the microbiome and the metabolic system, you're actually supporting your immune health as well. และในการที่เราช่วยเสริมสร้างไมโครไบโอมและสุขภาพเมตาบอลิกเราก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันไปในเวลาเดียวกันครับ So Bio7 can actually increase the diversity of the microbiome
by up to 58 times. Bio7 ครับสามารถเพิ่มความหลากหลายทางสายพันธุ์ของจุลินทรีย์หรือว่าไมโครไบโอมได้สูงขึ้นถึง 58 เท่า So this is so important to increase the number and types of beneficial bacteria in the gut. มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการที่เราจะช่วยเพิ่มความหลากหลายในสายพันธุ์ของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรา So part of the reason that an increased number of beneficial bacteria that is there is in correlation with an increased output of benefit to our health. ในการเพิ่มความหลากหลายทางสายพันธุ์ของจุลินทรีย์แล้วก็เพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์นะครับมันส่งผลอย่างมีนัยสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพครับ And this increased number of beneficial bacteria or soldiers in our body actually helps increase the ability to protect that huge surface area that I talked about. และการเพิ่มความหลากหลายของสายพันธุ์เนี่ยแหละครับก็เหมือนกับการที่เราช่วยเสริมกองทัพของเราให้มีจำนวนมากขึ้นให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อที่จะช่วยปกป้องพื้นที่แล้วก็พื้นผิวของลำไส้ของเราที่มีความใหญ่มากๆเลยครับ So I'm not sure if you've ever when you play tennis and you've been on that tennis court thinking about how even a person of my size could protect a surface area that big. Imagine within the body. ถ้าทุกคนเคยไปที่สนามเทนนิสนะครับหรือว่าคอร์ตเทนนิสก็ให้ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเรา1 คนเนี่ยเราก็คงไม่สามารถที่จะช่วยปกป้องพื้นที่หรือว่าพื้นผิวเหล่านั้นทั้งหมดได้ใช่ไหมครับลองคิดดูสิครับว่าต้องใช้คนจำนวนกี่คนในการที่จะช่วยปกป้องพื้นผิวทั้งหมดของสนามเทนนิสได้ But this product not only increases the beneficial bacteria for your health, this also helps it produce the beneficial support for your immune system. เจ้า Bio7 เนี่ยครับไม่ได้ช่วยในการเพิ่มความหลากหลายทางสายพันธุ์ของจุลินทรีย์หรือว่าเพิ่มจำนวนเท่านั้นแต่ยังช่วยทำให้เหล่าจุลินทรีย์เหล่านี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ And Bio7 does this by providing the right types of food for your army and the workers required to function. และการที่มันสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือการที่มันเป็นอาหารครับเป็นแหล่งอาหารอย่างดีชั้นดีเลยนะครับสำหรับเจ้าแบคทีเรียแล้วก็ไมโครไบโอมเหล่านี้ครับ So they grow faster, they grow stronger when they have what they need. ทำให้ไมโครไบโอมของเรานะครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อมันได้รับอาหารชั้นยอดเยี่ยมครับ So it's this patented fiber matrix with these multiple sources of important and scientifically proven fiber for our health. และนี่ก็คือไฟเบอร์แมทริกซ์ของเรานะครับที่มีการจดสิทธิบัตรแล้วก็ได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วครับ So feeding with Bio7 will boost your microbiome, and as I talked about, it will increase that ability to adapt to challenges. So important in this current crisis. และเจ้า Bio7 เนี่ยนะครับที่จะช่วยส่งเสริมการทำงานของไมโครไบโอมให้มันมีจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตตอนนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ So the beneficial bacteria in your gut can actually create these defense mechanisms against potential pathogens like viruses. And this will put you on a trajectory of immune health. และนี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ร่างกายของเรามีแบคทีเรียตัวดีหรือว่าไมโครไบโอมที่เป็นเหมือนกับด่านกำแพงครับที่ช่วยปกป้องร่างกายจากเจ้าไวรัสตัวร้ายนะครับที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเรา So this beneficial change to the microbiome helps it produce beneficial nutrients that we need, such as short-chain fatty acids, SCFA. และในการที่เราช่วยพัฒนาให้มีไมโครไบโอมที่แข็งแรงมากขึ้นก็แปลว่าร่างกายของเรานะครับสามารถที่จะสร้างกรดไขมันสายสั้นได้มากขึ้นซึ่งเป็นหนึ่งในสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างยิ่งครับ
I was actually giving a talk on this a few years ago, and a friend of mine actually said, "Oh, that sounds like some kind of new boy band." เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับที่ผมได้พูดเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรดไขมันสายสั้นนะครับชื่อย่อของมันเนี่ยคือSCFA ครับแล้วเพื่อนของผมนะครับก็บอกว่าโอ้ชื่อเหมือนกับบอยแบนด์ใหม่เลยชื่อเท่ดีเนาะ And I guess in a way you can actually think of this as producing music, sends signals to your body to help it know what's happening in the gut. แล้วจริงๆแล้วผมก็อยากให้เราทุกคนนะครับนึกถึงกรดไขมันสายสั้นเหมือนกับเป็นบทเพลงนะครับที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ So you know if this boy band SCFA is actually performing, it's the gut is going to be in a good place and it's going to be grooving all night. แล้วถ้าเรารู้นะครับว่าเจ้า SCFA เนี่ยครับเปิดเพลงตลอดเวลาทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นนั่นแปลว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทั้งวันทั้งคืนเลยล่ะครับ But not all fiber is the same. And it's a very broad umbrella term encompassing so many distinct variables. เวลาเราพูดถึงคำว่าใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะครับมันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะมีนิยามที่กว้างมากๆเลยอยากให้เราทุกคนทราบไว้ครับว่าใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ And I like to show you these two pictures because it's like comparing them together. They're both cars, but are they really as reliable or as comfortable as each other? ลองมองดูภาพ2ภาพนี้นะครับทั้ง2ภาพเนี่ยเป็นรูปของรถเหมือนกันครับแต่ว่าคุณว่ารถ2คันนี้เหมือนกันไหมครับหรือว่ารถ2คันนี้มันจะนั่งแล้วมันจะรู้สึกสะดวกสบายแล้วก็มีประสิทธิภาพที่เท่ากันหรือเปล่า And another major factor in separating these performance cars, if you like, from the pack is the ability to reduce fasting blood glucose. อีกหนึ่งในปัจจัยครับที่ช่วยแบ่งแยกนะครับรถที่ดีหรือว่ารถเป็นแบบพรีเมียมกับรถทั่วไปนะครับก็คือประสิทธิภาพของมันครับในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเมื่ออดอาหารนั่นเอง So this proprietary fiber matrix of BIOS 7 can actually significantly reduce resting blood glucose levels and the markers of excessive glucose in the body. และเจ้า BIOS 7เนี่ยแหละครับกับ Fiber Matrix และการทำงานของมันนะครับมันช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานั้นลดลงเลยเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับกับไฟเบอร์ชนิดอื่น So it's all about having that smooth ride. You want a slow release of glucose from your food. รถที่ดีเนี่ยนะครับก็เหมือนกับรถที่สามารถที่จะขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับกับร่างกายของเราที่สามารถที่จะมีระดับกลูโคสครับที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลงครับ So you actually want to prevent those massive glucose spikes that are very serious to our health. จำได้ไหมครับว่าสิ่งที่เราไม่อยากได้นะครับก็คือการพุ่งขึ้นสูงของกลูโคสแล้วก็การ drop ลงอย่างต่ำนะครับของมัน And all that insulin that is released to cope with this excessive glucose in our blood makes us feel sluggish and underperforming. นึกดูสิครับว่าระดับการตอบสนองของอินซูลินเมื่อกลูโคสพุ่งขึ้นสูงน่ะจะเป็นยังไงแล้วเมื่อกลูโคสมันตกลงนะครับทำให้ระดับอินซูลินเนี่ยมันก็เกิดการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วด้วยเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหิวง่ายยังไงล่ะครับ And this is that rough older car that is not performing well. มันก็เปรียบได้นะครับเหมือนกับรถคันแก่ๆนะครับรถเก่าๆนะครับที่ขับไปก็เหมือนกับว่ารถจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะครับ And if we have this excessive glucose in the body that we can't use that fast, it actually puts it into storage and we gain more weight. และถ้าเรามีระดับน้ำตาลในเลือดนะครับที่สูงมากเกินระดับไอ้เจ้ากลูโคสที่มากเกินเนี่ยแหละครับมันก็จะถูกเปลี่ยนให้ไปเก็บสะสมในร่างกายในรูปแบบของไขมันสะสมครับ And this is the real beauty of BIOS 7 and having this smooth ride of glucose release. และนี่ก็คือข้อดีนะครับของการที่ BIOS 7 ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่อยๆเพิ่มแล้วก็ค่อยๆลดครับ But the patented fiber matrix helps you in another way.
it helps you feel fuller for longer, so you don't actually input as many calories in the first place. และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Bio7 นะครับก็คือเจ้า Fiber Matrix เนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นครับดังนั้นเราก็จะไม่รู้สึกอยากอาหารหรือว่าอยากที่จะเพิ่มน้ำตาลเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองครับ So the real benefit of it is it creates this gel in the gut that makes you feel fuller for longer and helps you eat less. และที่มันเกิดแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าBio7 เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะครับสร้างเจลในลำไส้ของเรานะครับในกระเพาะอาหารของเราและเจ้าเจลนะครับทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นครับ But the performance of Bio7 has actually been ramped up even further with the addition of polyphenols. โอ้ยอดเยี่ยมยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Bio7 เนี่ยยังช่วยเพิ่มโพลีฟีนอลในร่างกายครับ So it's a massive acceleration in this product. It's like stepping on the gas in that performance car. และนี่คือสิ่งที่สร้างความแปลกใหม่นะครับแล้วก็สร้างความแตกแยกอย่างอื่นเลยนะครับเพราะว่าเจ้าโพลีฟีนอลเนี่ยครับมันเหมือนการที่เราเหยียบลงไปบนคันเร่งนะครับและทำให้ร่างกายของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ So polyphenols are actually these plant nutrients that have been shown to be very beneficial to our immune health. โพลีฟีนอลครับเป็นสารพฤกษเคมีนะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดี But they are also prebiotic, so they further enhance the growth of many of the beneficial bacteria. และในอีกด้านหนึ่งครับมันก็เป็นพรีไบโอติกนะครับนั่นแปลว่ามันเป็นสารอาหารชั้นยอดสำหรับเจ้าแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรา So we often think about fiber as being the only thing that has prebiotic properties or potential properties, but other nutrients can also selectively increase the growth of beneficial bacteria. ปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงไฟเบอร์ใช่ไหมครับว่ามันเป็นหนึ่งในส่วนที่ช่วยให้แบคทีเรียโตได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในอีกทางหนึ่งโพลีฟีนอลเนี่ยครับเป็นสารอาหารที่ช่วยให้แบคทีเรียในร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับ So we may not think about it, but plants are actually very susceptible to disease just like us. เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมันนะครับแต่ว่าพืชนะครับก็มีความเสี่ยงต่อการต่อการมีภูมิคุ้มกันที่แย่นะครับแล้วก็ถูกไวรัสเนี่ยครับโจมตีเหมือนกับร่างกายของมนุษย์เลย And they have developed very sophisticated immune systems as well. ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเจ้าพืชเนี่ยแหละครับมันก็ได้สร้างระบบภูมิคุ้มกันของมันออกมาครับ But these immunological compounds in plants can have similar functions in our own bodies for our own immune systems. ซึ่งสารที่พืชนะครับสร้างมาเพื่อเป็นระบบภูมิคุ้มกันสำหรับพืชเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์และระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เช่นเดียวกันครับ They can be also used as the building blocks, if you like, to build immune components we need. มันสามารถนะครับเปรียบได้กับเหมือนเป็นตัวต่อนะครับตัวเล็กตัวน้อยครับที่ช่วยเราสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่เราต้องการได้ครับ So this helps us build a better and stronger immune system. นั่นแปลว่าเมื่อเราได้สารโพลีฟีนอลเนี่ยเข้าไปมันช่วยให้เรานะครับมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้นครับ They can also have a lot of antimicrobial properties, destroying those bad bacteria or those bad pathogens such as viruses that we need so much today. แล้วมันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเสริมระบบภูมิคุ้มกันแล้วมันยังช่วยเรานะครับในการกำจัดเจ้าไวรัสแล้วก็แบคทีเรียตัวร้ายออกไปจากร่างกายของเราซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน And the great thing about Bio7 is it actually contains 4 sources of powerful polyphenols. และข้อดีนะครับสิ่งที่ยอดเยี่ยมของ Bio7 เลยก็คือมันไม่ได้มีโพลีฟีนอลนะครับจากแหล่งเดียวแต่มีจาก4แหล่งเลย By reducing the burden of potentially bad bacteria on us, and they increase the growth of friendly bacteria that produce compounds to destroy these bad organisms.
ดังนั้นสิ่งที่มันทำนะครับก็คือมันช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีครับเพื่อทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเหล่านี้และตัวของมันเองเนี่ยนะครับในการขับไล่เจ้าแบคทีเรียหรือว่าไวรัสตัวร้ายออกไปจากร่างกายของเราครับ And it's really important to have these multiple diverse sources of polyphenols to increase the benefit to us compared to a single source product. แล้วก็สำคัญมากๆเลยครับในการที่เราจะมีโพลีฟีนอลจากหลากหลายแหล่งนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเรานะสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นมากกว่าการได้รับโพลีฟีนอลจากแหล่งเดียวครับ So they work together in synergy to help increase the benefits. เราก็จะเห็นว่าเหล่าโพลีฟีนอลที่มาจากหลากหลายแหล่งนี้นะครับมันสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น This is also coupled with added vitamins and minerals to boost your immune system and the cellular function. และใน Bio7 ครับก็ยังมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญของร่างกายเพื่อช่วยเร่งแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับ So this actually helps maintain that gut checkpoint, if you like. It helps regulate what comes through and keeps us protected from pathogens. และเจ้า Bio7 เนี่ยแหละครับก็คือเหมือนจุดที่ช่วยเป็นกำลังเสริมนะครับให้กับด่านสกัดเจ้าตม.ที่อยู่ในลำไส้ของเราครับทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Because a virus or a bad bacteria, it needs an entry point, and this is why we have to have a good gut checkpoint. เพราะว่าเจ้าไวรัสนะครับแล้วก็แบคทีเรียตัวร้ายเนี่ยมันมักที่จะพยายามทำลายเจ้ากำแพงหรือว่าเจ้าด่านสกัดนั่นแหละครับนั่นก็คือสาเหตุสำคัญที่ทำไมเราจึงควรที่จะต้องเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะส่วนของลำไส้ของเราครับ Another way to support a healthy microbiome is to increase the intake of this beneficial bacteria that we need. และในอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะมีไมโครไบโอมที่แข็งแรงมากขึ้นก็คือการเพิ่มจำนวนแบคทีเรียตัวดีเข้าไปในร่างกายของเราครับ And probiotic is a great source of beneficial bacteria. และโปรไบโอนิกครับเป็นแหล่งของแบคทีเรียตัวดีชั้นเยี่ยมเลยครับที่เราจะเพิ่มเข้าไป So before we lived in these modern cities, we were actually exposed to a lot of beneficial bacteria in our environment. ในอดีตครับก่อนที่เราจะเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองนะครับเราได้พบเจอนะครับแล้วก็ได้รับแบคทีเรียตัวดีแล้วก็แบคทีเรียที่หลากหลายนะครับ But now in these modern times, we actually live in a very sterile environment, if you like, with external environmental pressures. แต่ว่าทุกท่านครับพอเรานึกถึงสภาพการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนะครับเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเรียกว่ามีการใช้ชีวิตแบบที่ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วครับบางทีก็คือเราได้หยุดแล้วก็ยับยั้งการเพิ่มแบคทีเรียในร่างกายของเรา So the availability of potential bacteria in our natural environment has very much decreased. นั่นแปลว่าความหลากหลายทางด้านจุลินทรีย์นะครับที่เป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่จะเข้าไปเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราน่ะมันก็ได้ลดลงไปในทางเดียวกันครับ But our food has actually also changed. It's heavily processed, ultra processed. It has preservatives. นึกดูสิครับนอกจากการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยอาหารของเราครับก็เป็นในอีกหนึ่งปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารแช่แข็งอาหารแปรรูปแล้วก็อาหารที่ใส่สารกันเสียนะครับทำให้ไมโครไบโอมที่อยู่ในร่างกายของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันครับ But we need this processing and this preserving the food to feed our immense populations of today. แต่ว่าอาหารแช่แข็งเหล่านี้ครับเป็นที่ต้องการเพราะว่าจำนวนประชากรของเรานั้นได้เพิ่มขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ But part of that can have an effect on our microbiome. แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือการที่มันส่งผลกระทบต่อไมโครไบโอมและความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรานั่นเอง And it's really important, as I mentioned, to support our microbiome to benefit us, such as digestive health and immune health.
ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับในการที่เราจะช่วยเสริมสร้างไมโครไบโอมในร่างกายของเรานะครับให้มันช่วยเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการย่อยอาหารแล้วก็สุขภาพระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง This is why probiotic is such a great way to introduce that good bacteria. และโปรไบโอนิกครับเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการที่เราจะเพิ่มแบคทีเรียตัวดีหรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราครับ And we know that these are scientifically proven strains at levels of bacteria required for a benefit. จุลินทรีย์เหล่านี้ครับเป็นสายพันธุ์แบคทีเรียที่มีการพิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์นะครับว่ามีผลกระทบทางด้านดีต่อร่างกายของเราครับ And these 4 strains have a synergistic effect and actually improve our microbiome and immune health. มันเป็นสูตรเฉพาะนะครับที่มีการประสานแบคทีเรีย4รหัส DNA นะครับและสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ดีที่สุดเพื่อสุขภาพไมโครไบโอมและสุขภาพระบบภูมิคุ้มกันของเราที่ดีครับ So one of the ways that probiotic really helps is introducing this beneficial bacteria that can help prevent a disrupted barrier that I talked about. ข้อดีของโปรไบโอนิกนะครับก็คือมันช่วยเพิ่มแบคทีเรียตัวดีครับที่ช่วยให้กำแพงนะครับที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยเหมือนกับกำแพงภูมิคุ้มกันนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นช่วยให้มันผสานนะครับแล้วก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นแข็งแรงครับ So when we have this disrupted barrier, we have an increase of inflammation because the body needs to keep pathogens out. ในทางตรงกันข้ามครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่กำแพงเนี่ยมีการพังทลายลงนะครับหรือว่ามีความอ่อนแอมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอเช่นเดียวกันครับ But it can be this pro-inflammatory response that is really detrimental to our health. และนี่ก็ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงนะครับต่อระบบภูมิคุ้มกันและต่อร่างกายของเราโดยรวมเลย So these probiotics can actually help prevent this inflammation and keep pathogens out of the passing through the gut checkpoint. แต่ว่าถ้าเรามีโปรไบโอนิกนะครับเจ้าโปรไบโอนิกเนี่ยก็จะช่วยให้barrier นะครับหรือว่ากำแพงของเราเนี่ยมีความแข็งแรงผสานตัวกันได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันครับไม่ให้ไวรัสแล้วก็แบคทีเรียตัวร้ายโจมตีระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ครับ And it's great to reintroduce probiotics after a course of medications such as antibiotics. แล้วก็มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับถ้าหากว่าใครก็ตามนะครับที่มีการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับหากว่าคุณใช้โปรไบโอนิกหลังจากนะครับที่คุณใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยเจ้าโปรไบโอนิกนี่ก็เป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชั้นดีเลยครับ But it's also important to have this encapsulation, this protection of the probiotic, helping it to get to where it needs to be. สาเหตุที่โปรไบโอนิกเนี่ยมันสามารถที่จะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับก็คือเทคโนโลยีของเราครับที่ห่อหุ้มแล้วก็ปกป้องแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีเหล่านี้เพื่อให้มันสามารถที่จะผ่านภาวะในท้องของเราในกระเพาะของเราลงไปในสู่จุดที่มันต้องการก็คือลำไส้นั่นเองครับ So if the probiotic can't get to where it has to be, it's not going to work for you. แล้วถ้าโปรไบโอนิกของเรานะครับไม่ได้รับเทคโนโลยีนี้มันก็ไม่สามารถที่จะผ่านสภาวะแวดล้อมต่างๆลงไปสู่ลำไส้ได้ครับ And this is the great thing about Unicity Probiotic. และนี่ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับและสิ่งที่ทำให้ Unicity Probiotic นั้นแตกต่างครับ It's really about helping the beneficial bacteria boost the microbiome. มันคือเรื่องของการที่เราช่วยส่งเสริมนะครับให้แบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรามีไมโครไบโอมที่แข็งแรงมากขึ้นครับ But I'd also like to talk about this great product, Manos, that has these specially selected aloe components. และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมอยากที่จะพูดถึงก็คือ Manos ของเรานั่นเองนะครับซึ่งมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ครับ So if we think about these important sources of potent immune supporting nutrients, และเมื่อเรานึกถึงสารอาหารนะครับที่มีประสิทธิภาพมากๆในการช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเราก็ต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์นี้เลยครับ So
So this mannose can actually support the microbiome by improving the home, if you like. แมนนอสนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพของไมโครไบโอมเหมือนกับว่าเป็นการทำให้บ้านของมันน่าอยู่มากขึ้นครับ So it's very supportive of that gut environment, almost soothing the gut. มันก็เหมือนกับเป็นการปลอบประโลมลำไส้นะครับแล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราเป็นบ้านที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของไมโครไบโอมมากขึ้นครับ Because as I talked about, if we have an unhealthy immune system, it may start to attack our own friendly bacteria. จำได้ไหมครับว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผมได้กล่าวถึงนะครับว่าถ้าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่แย่นะครับเจ้ากำแพงที่ช่วยเป็นเหมือนกับกำแพงที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะอ่อนแอลงไปด้วยนะครับทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้ของเราดังนั้นแมนนอสเนี่ยนะครับเป็นการที่ช่วยลดการอักเสบในลำไส้เหมือนกับที่ผมบอกว่าปลอบประโลมลำไส้นั่นเอง So improving the home with the added support of the immune boosting nutrients in mannose is a great way to help your microbiome. มันทำให้บ้านของไมโครไบโอมของเราเนี่ยนะครับมีการแข็งแรงมากขึ้นและที่มันแข็งแรงเนี่ยก็เพราะสารที่อยู่ในแมนนอสนั่นเองครับ So these products are a great way to boost your immune and metabolic health. ดังนั้นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับคือผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมในการช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพของระบบเผาผลาญของเรานั้นดีขึ้น So to recap, Bio7 can help boost the beneficial bacteria in your gut, while probiotic can introduce that beneficial bacteria that you may have lost. ดังนั้นนะครับเพื่อสรุปครับ Bio7 เนี่ยช่วยเป็นตัวที่เพิ่มนะครับแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายทำให้มันสามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในขณะที่เจ้า Probiotic ครับมันช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปในร่างกายครับ And mannose can really help the two as a synergistic formula to support the home of the microbiome in the gut and also give you that immune boosting nutrients. และแมนนอสครับเป็นตัวที่ช่วยเสริมทั้งสองตัวนี้ให้ทำงานให้ดีเข้าไปอีกนะครับในการที่ช่วยให้มีไมโครไบโอมที่ดีขึ้นมีบ้านที่ดีแล้วก็แข็งแรงสำหรับเจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้ทำให้มันสามารถจะทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ But I really love that Bio7 has that added benefit of reducing those glucose spikes and having that smooth ride. และอีกหนึ่งข้อดีนะครับก็คือการที่ Bio7 ครับมันช่วยเสริมระบบเผาผลาญของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยการทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเป็นระดับน้ำตาลในเลือดที่ค่อยๆเพิ่มแล้วก็ค่อยๆลดลงแล้วก็การดูดซึมของน้ำตาลเนี่ยน้อยลงครับ So when you combine these products with a healthy diet, regular exercise and adequate sleep, you're well on your way to achieving a healthy microbiome. และเมื่อเราผสมผสานผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้าด้วยกันนะครับพร้อมกับการรับประทานอาหารที่หลากหลายการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและการพักผ่อนอย่างเพียงพอเราก็จะสามารถมีไมโครไบโอมที่แข็งแรงได้ครับ Keeping those workers working for you, that office of your gut to boost your immune and metabolic health. เหมือนกับการที่เราช่วยสร้างให้ออฟฟิศที่อยู่ในลำไส้ของเรามีหน้าตาที่ดีขึ้นมีสภาพแวดล้อมที่น่าทำงานมากขึ้นและก็ทำให้เหล่าจุลินทรีย์ที่เหมือนกับเป็นคนงานของเราเนี่ยนะครับมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง So I really hope I've got you really excited about how to support your microbiome and boost your immune and metabolic systems. แล้ววันนี้นะครับผมหวังว่าเราทุกคนนะครับก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ได้รับความรู้นะครับกับวิธีที่เราจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและระบบเผาผลาญของเราหรือว่าระบบเมตาบอลิกของเราให้ดีขึ้นเองครับ And it's really about boosting that immune system to prevent those potential pathogens from having an entry point. ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำในตอนนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยเสริมสร้างให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นเพื่อการป้องกันแล้วก็ยับยั้งครับไม่ให้เจ้าไวรัสตัวร้ายน่ะเข้ามาทำลายร่างกายของเราได้ And don't forget about supporting that boy band that's in your gut. ทุกท่านครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะช่วยส่งเสริมบอยแบนด์นะครับที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับก็คือไขมันสายสั้นนั่นเองกรดไขมันสายสั้นครับ And this can really change your world and the world that lives within you.
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะออกไปนะครับช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเราแล้วก็ช่วยรักษาโรคที่อยู่ภายในร่างกายของเราหรือว่าสุขภาพของเรานั่นเองครับ To protect that added benefit of those extra soldiers that are living within you. แล้วก็ช่วยป้องกันแล้วก็ปกป้องกองทัพเหล่านี้นะครับที่อยู่ในร่างกายเราให้เขาช่วยเสริมแล้วก็รักษาร่างกายของเราให้อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ So thank you so much for listening to my talk, and I hope I've got you really excited about this fascinating world of the microbiome. สำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้าร่วมการอบรมด้วยกันนะครับแล้วก็หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับความรู้นะครับสามารถนำไปช่วยพัฒนาธุรกิจแล้วก็สุขภาพของทุกท่านได้ครับต้องขอบคุณดร.แกรนด์ด้วยนะครับที่ให้ความรู้สำหรับเราทุกคนในวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆจากทางดร.แกรนด์ในวันนี้นะฮะสำหรับสุดยอดผลิตภัณฑ์ BIOS 7 และ Probiotic ซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นะฮะที่ถูกบรรจุอยู่ใน PDR นะครับซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่ได้รับการไว้วางใจมากที่สุดนะฮะในการค้นหาข้อมูลยาหรือว่าผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโดยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์หากท่านใดนะครับสนใจที่จะดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆทั้ง17รายการนะครับสามารถที่จะสแกน QR code หรือว่าเข้าไปที่ www.pdr.net และพิมพ์คำว่า Unicity ได้เลยนะฮะทุกท่านก็จะเห็นนะครับข้อมูลของตัวผลิตภัณฑ์ทั้ง17รายการเนี่ยใน PDR ทั้งหมดได้เลยสำหรับท่านใดนะฮะที่ดูข้อมูลหรือว่าฟังข้อมูลจากทางดร.แกรนด์แล้วสนใจนะครับที่จะเก็บหรือว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อดูผลิตภัณฑ์ BIOS 7 ได้จาก QR code ด้านหน้านี้เลยหรือว่าท่านใดเนี่ยสแกนไม่ทันนะฮะแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายหน้าจอไว้ได้ก่อนนะฮะแล้วไปดูทีหลังได้นะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ Probiotic เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Prebiotic ที่สำคัญที่จะสามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของคุณเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้นะครับและตัวพิเศษนะฮะก็คือผลิตภัณฑ์ Manos นะครับสามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็ดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้เลยนะฮะจากหน้าจอที่ท่านเห็นด้านหน้านี้นะครับผมนอกเหนือจากนั้นนะฮะทุกท่านนะครับสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทาง Unicity รวมไปถึงนะฮะตารางฝึกอบรมนะครับของเดือนหน้านะครับในเดือนมิถุนายนได้นะฮะจากทาง Facebook Unicity Thailand นะครับและพบกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสถัดไปสวัสดีและขอบคุณมากครับ